ด้วยที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสำนักวิชาเมื่อพวกเรากลายเป็นโอปปาติกาเราได้สร้างเงื่อนไขกับความตายโดยที่เราไม่รู้ตัวความรักยังไม่ยิ่งใหญ่พออีกเลยช่วยปลดปล่อยฉันทีภารกิจของท่านก็คือการตามหาโอปปาติกานอกเหนือจากนั้นแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทุกจิต